ผมขอบคุณพี่ก่อนนะขอบคุณมากครับสุดยอดมากครับพี่ชายดีใจที่ได้ร่วมงานมากๆหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกเรื่อยๆครับผมดีใจมากครับดีใจเดินทางไปด้วยกันต่อครับใช่ครับขอบคุณมากครับดีใจที่ได้เจอภูมิเหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าวันนี้ที่เราได้รู้จักกันแล้วมันแบบโคตรดีใจแล้วก็แฮปปี้มากๆดีใจที่มีพาร์ทเนอร์ที่ชื่อภูมิสุดยอดมากครับขอบคุณมากจริงขอบคุณครับสวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์ครับผมสวัสดีครับผมภูมิภูริพันธ์ครับก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆครับผมจนถึงวันนี้ก็แต่ว่าทุกๆอย่างที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นสกิลต่างๆที่แบบว่าสั่งสมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับจนมาถึงวันนี้ความจริงก็พยายามรับทุกโอกาสที่เข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรเพราะเราถือว่ามันคือโอกาสแล้วกว่าที่จะมีโอกาสเข้ามาได้อะมันคือการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่งั้นเราก็ทำตัวเองให้พร้อมกับโอกาสนั้นไม่ได้มันเหมือนมันได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากเลยครับแบบว่ายิ่งทำงานมันยิ่งรู้สึกว่าเราไม่เก่งมันยิ่งรู้สึกว่ายิ่งทำงานรู้สึกว่าเหมือนเราแบบมีความรู้อยู่แค่นี้เองหรออะไรเงี้ยเหมือนมันได้เรียนรู้ตลอดเวลาแล้วก็มันได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยครับแบบตั้งแต่แบบว่าแบบทำงานมาครับมันตื่นเต้นตลอดเวลาที่ได้เจอสิ่งใหม่ๆได้รับบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยครับถามว่าพอใจไหมมันก็ผมก็ทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสที่ได้รับอะครับก็มันจะแบบว่าออกมาดีหรือไม่ดียังไงก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันแล้วอะไรเงี้ยถ้ามันจะไม่พอใจก็คือจะไม่พอใจที่ว่าตรงนั้นเราไม่ได้เต็มที่กับมันหรือว่าเราไม่ได้ใส่ใจมันมากพอแล้วผลลัพธ์มันออกมาครับจะรู้สึกไม่ดีภูมิใจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ที่แบบสามารถช่วยเหลือพ่อแม่เพราะว่าเราก็รักพ่อแม่รักครอบครัวเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับใช่ครับก็ดีใจที่ได้ทำให้พวกเขาอะไรครับถามว่าพอใจขนาดไหนผมว่ามันก็ยังไม่ได้แบบว่าให้คำว่าพอใจกับจุดที่เรายืนขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราพอใจกับจุดที่เรายืนเราจะเลิกพัฒนาตัวเองไปซึ่งผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันโลกเราทุกวันนี้มันหมุนไปเร็วมากๆอย่างเงี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากคือผมกลัวตามโลกใบนี้ไม่ทันไม่ใช่แค่เทรนด์โลกของเราเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราตามโลกเราไม่ทันอ่ะผมรู้สึกว่าเราโดนทิ้งไว้ข้างหลังอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวโอ้ยสอนหลายอย่างเลยครับก็อย่างแรกก็คือแบบว่าคือโอกาสเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ครับเพราะฉะนั้นอ่ะรอโอกาสอย่างเดียวไม่ได้เราต้องพัฒนาตัวเองให้พร้อมรับโอกาสคือถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนาตัวเองแล้วโอกาสใหญ่มันเข้ามาอย่างเงี้ยเราความสามารถไม่พอกับโอกาสอย่างเงี้ยครับก็เสียดายเป็นที่น่าเสียดายที่เราอาจจะไม่ได้ทำตรงนั้นอะไรครับความจริงก็อยากให้ทุกคนทำเต็มที่มากกว่าหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะได้รับหน้าที่หรือได้รับความรับผิดชอบอะไรอยากให้ได้ทำเต็มที่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ในอนาคตเรามองย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเรา regret หรือเสียใจกับสิ่งนั้นมันคือจังหวะที่เราทำไม่เต็มที่ร้องไห้ครับ ความไม่หรอกก็ร้องไห้ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็คือทุกคนก็คือมนุษย์หนึ่งคนหมายถึงว่ามันก็ต้องมีการแสดงออกทางอารมณ์ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์หนึ่งคนแล้วมนุษย์มันปัจเจกอะไรประมาณนั้นเพราะว่าทุกคนมันมีวิธีการโคปกับความเสียใจหรืออุปสรรคมันต่างกันทุกคนมันต่างกันหมดสุดท้ายแล้วมันก็ต้องก้าวต่อไปมันก็ต้องเจออยู่ดีหมายถึงเราจะล้มกี่ครั้งแต่ว่าแค่ล้มแล้วเราจะล้มอยู่สักพักก็ได้เราจะแบบโอ๊ยเจ็บร้องไห้แป๊บนึงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องลุกขึ้นมาเดินต่ออยู่ดีก็ผมบอกว่าถ้ามันไม่มีอุปสรรคเลยในชีวิตแล้วมันจะไปสนุกอะไรให้เราก็ปัญหามีไว้แก้แล้วก็การคิดว่าเราจะแก้ไขมันยังไงยังสนุกกว่าที่เราไปนั่งดูเวลกับปัญหาเก็บปะเมื่อไหร่ที่เราได้ตกผลึกกับตัวเองสักพักมันก็จะผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเห็นโซลูชันเนาะเห็นทางออกไม่ว่าทางออกนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะมีอยู่เสมอพูดถึงการเจอแล้วทำยังไงดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเจอแล้วก็จะมองหาวิธีว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างแล้วอุปสรรคนี้มันเกิดผลเสียยังไงบ้างแล้วทางที่มันจะเสียน้อยที่สุดคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่าบางอย่างมันเกินควบคุมอาจจะต้องปล่อยแล้วก็ไม่อาจจะไม่เข้าไปยุ่งกับสิ่งนี้เพราะว่ามันเกินสิ่งที่ความสามารถที่เราจะควบคุมมันได้ครับเพราะว่า
ถ้ามันก้าวข้ามผ่านไม่ได้เนี่ยคงแบบมันคงจะวนอยู่กับความคิดเดิมๆอย่างนั้นนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบปวดหัวแล้วก็อึดอัดมากเคยมีที่นอยเหมือนกันครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะไรสุดท้ายก็ต้องปล่อยไปอะไรถ้าเก็บออกมาคิดมันก็เหมือนเราถือของหนักๆอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่รู้ว่าผมต้องเล่นคู่กับพี่เขาจนถึงที่แบบว่าเราต้องมาเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยกันครับใช่คือเจอกันครั้งแรกก็เจอกันแบบ10 นาทีมั้ง ใช่ครับ แบบตอนแคสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าผมก็ไปแคสตั้งแต่เช้าพอผมจะกลับเขาก็มาแคสต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันฟลุกได้เจอกันแบบแวบเดียว แวบเดียว แวบเดียวอ่ะอันสุดท้ายคืออันแรกของเขาอันสุดท้ายของผม ใช่ครับ แบบว่าเป็นการเข้าคู่กันครับก็เจอกันแวบเดียวจริงๆเนาะ ใช่ครับ เจอกัน แว แว บบ เดี เดี ย ยว วจริงๆแต่ว่าก็ตอนเล่นก็แบบว่าสนุก ยิงคู่กับหลายคนมากเลย โอ้ ครับ เยอะมากครับเยอะมากครับก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มันก็แบบมีของอะหมายถึงว่าแบบก็รู้สึกว่าแบบมีอะไรบางอย่างที่เป็นแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นด้วยแล้วมันแบบน่าสนใจว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแคสมันแบบมันไม่ใช่ตัวละครอะ ใช่ ใช่ป่ะมันเหมือนว่า ต้องบอกเลยว่าตอนแคสคือมันไม่รู้อะไรภูมิฐานเกี่ยวกับตัวละครหรือเบื้องหลัง ใช่ อะไร ใช่ เลย ใช่ เหมือนเล่น ใช่ ตามบทอ่ะแล้วก็งงด้วยว่าจะพูดอย่างนี้ทำไมเดินเข้ามาแล้วแบบเจอกันทำไมต้องแบบจะไปกินข้าว ใช่ จะแบบนั่ง มัน รอไหมมันเล่นด้วยความงง แต่ว่าหมายถึงว่าก็เล่นหมายถึงว่า ก็เล่น สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือ ก็กระโจนลงไปเก็ตปะไม่ได้กักอะคือคู่เล่นของเราที่เราเล่นด้วยอะกระโจนลงมาแล้วอะไม่ได้กักเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบดีใจว่ะกระโจนลงไปด้วยอะไรเงี้ยก็บทมันจะงงหรือมันจะอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแบบบทแคสอะมันก็แบบว่า ใช่ มันยังไม่ได้ไฟนอลไลซ์มันยังไม่ได้มีเหตุการณ์มันยังไม่ได้มีเรื่องราวมันไม่ได้มีแบ็กกราวด์ของตัวละครเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันดีใจที่ได้เจอคนที่แบบใส่มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ๆตอนนั้นคือแบบโหพี่อัพก็ฝีมืออยู่แล้ว ไม่ แต่ว่าหมายถึงตอนแคสมันก็ส่งกันอยู่แล้ว มัน แต่ว่าด้วยความ แป๊บเดียว ที่ว่ามันงงด้วย มันงง แล้วก็แบบ ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนอะ อยู่ๆเราได้ แป๊บยว โจทย์มาแล้วแบบเหมือนแบบให้เดินเข้ามาแล้วคุยกันอะไรเงี้ยคืองงด้วยความที่ว่าเราไม่รู้จักตัวละครแล้วตัวละครนี้ปฏิบัติคนหลายคนมันก็ต่างกันถูกไหมครับมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงมันก็มีแบบงงๆด้วยแล้วก็มันเป็นศูนย์นะครับมันแบบมันแบงๆอะตอนนั้นอะมันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวนี้เลยอะไรเงี้ยผมดีใจอยู่แล้วครับดีใจว่าแบบแล้วยิ่งพอมาได้เจอกันได้ทำงานยิ่งรู้สึกโหดีใจมากๆ เพราะว่าชอบการแสดงเหมือนกันเลยครับแล้วรู้สึกว่าอยากทำผลงานให้มันออกมาดีที่สุดเหมือนกันใช่ครับ คือตั้งแต่เวิร์กช็อปอย่างเงี้ยมันแบบมันสัมผัสได้อะว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงตั้งใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันสัมผัสได้ทุกอย่างเลยนะมันยิ่งทำให้ เรารู้สึกว่าเราสองคนมีอะไรที่ใกล้เคียงกันคือแพชชั่นในเรื่องของการแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรามองการแสดงยังไงเรามีจุดมุ่งหมายของการแสดงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างจะมองไปในทิศทางเดียวกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตอนถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาได้ดีออกมาโฟลว์ออกมาแบบไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรเลยก็แบบว่าหนึ่งคือเข้าใจตัวละครเราด้วยเนาะใช่ไหมทุกอย่างแบบภายในเวิร์กช็อปเราเข้าใจตัวละครครบหมดแล้วทุกอย่างมันแบบโอเคมากๆแล้วทำกันบ้านเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยพอลงไปถ่ายอะทำงานจริงอะกลายเป็นว่ามัน ให้มันรันไป มันรันเองเลยอะตัวละครมันก็เป็นตัวละครไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอัพหรือภูมิอะแต่มันก็เป็นตัวละครนั้นๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะ ก็ดีใจที่มี คนชอบ ดีใจที่มีคนดีใจที่มีพี่น้องๆแฟนคลับแบบว่ารักสนับสนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับผมแล้วก็ดีใจยิ่งไปกว่านั้นคือดีใจที่คนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ ใช่ อินไปกับตัวละครนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าขนาดเราดูเรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเลยนะแบบว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันคือตัวละครนั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆที่คนอินกับตัวละครเพราะหนึ่งมันคือผลงานของเรามันคืองานศิลปะที่เราถ่ายทอดออกไปให้เขาครับถ้าเกิดว่าเขาไม่อินแบบว่าคนดูไม่ได้อินกับตัวละครก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่สำเร็จว่ะพี่อะไรเงี้ยพอคนดูเขาชอบเขาอินเนี่ยผมรู้สึกดีใจแทนพี่อัพมากที่พี่อัพโดนด่าโดนแบบโดนสาบอะโดนแม่สาบอะใช่ครับรู้สึกว่าโหพี่ถึงมากแต่เขาสาบตัวละครไง เขาไม่ได้สาบ ใช่ครับอย่างอีกเยอะครับผมว่ามันเป็นแค่แบบขั้นเริ่มต้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับใช่ครับเป็นแค่แบบเหมือนเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่ามันต้องเจออะไรเยอะครับเพราะมันก็แบบมันก็อย่างที่บอกครับยิ่งทำงานยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งนะครับยิ่งต้องพัฒนาตัวเองให้ทันตลอดเวลายิ่งทำงานยิ่งรู้สึกโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้โหแบบนี้เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ยิ่งทำให้เราแบบอยากเรียนรู้ตลอด ผมว่าต้องเริ่มจากการจำกัดความคำว่าสำเร็จก่อน ทุกคนจำกัดความคำว่าสำเร็จไม่เหมือนกัน
เนาะแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในการไปตัดสินว่าคนนั้นสำเร็จหรือคนนี้ไม่สำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความสำเร็จของคนเรามันไม่เหมือนกันสำหรับผมก็ผมพูดจริงๆว่าชีวิตนี้ถ้าถามว่าเมื่อไหร่สำเร็จอ่ะผมตอบไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่คือความสำเร็จของเราผมยังdefineให้ตัวเองไม่ได้เลยว่าความสำเร็จคืออะไรสำหรับผมถามว่าเราเติบโตไหมดีกว่าเราพัฒนาตัวเองอยู่ไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะไม่งั้นมันไม่มีอะไรให้จับหมายถึงว่าตัวผมเองผมก็ไม่มีอะไรให้จับอยู่แล้วผมเคยสัมภาษณ์กับพี่ไปบอกว่าผมไม่ค่อยมองว่าแบบend goal ของเราคืออะไรเราอยากจะแบบมีอันนี้อันนี้คือจบ define คำว่าสำเร็จของเราคือผมมองแบบนั้นเราแค่รู้สึกว่าเรามีอะไรให้เกาะเรามีแบบสิ่งที่เราอยากจะเกาะแต่ว่าการที่เราได้เดินไปในทุกๆวันอะสิ่งที่อยู่รอบตัวเราต้องไม่ลืมสิมันมีอะไรอีกเยอะมากๆรอบตัวเรารอให้เราได้ไปสัมผัสรอได้ไปค้นหาอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะมากอะมันเลยทำให้เราไม่อยากจะเซตโกว่าเฮ้ยถ้าเรามีอันนี้จบเราสำเร็จเพราะมันมีอะไรอีกเยอะมากให้เราเรียนรู้ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนะย้อนกลับมาที่คำว่าสำเร็จอะผมพูดได้เต็มปากเลยว่าโอเคผมยังไม่ได้สำเร็จที่สุดที่เราอาจจะแบบมองเห็นภาพตัวเองเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นเลยว่าตัวเองจะไปยืนอยู่ตรงไหนตัวเองจะเดินก้าวไปตรงไหนสุดท้ายแล้วถ้าเราจบวันน่ะขอแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเฮ้ยวันนี้เราได้พัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้างแค่นี้ผมแฮปปี้ละใช่รู้สึกว่ามันถ้าจะสำเร็จของภูมินะแบบว่าอาจจะแบบไม่ต้องเกิดนิพพานครับเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันก็ทุกอย่างมันเป็นแค่แบบชั่วคราวอ่ะผมบอกว่าสุขก็สุขชั่วคราวทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราวอะไรครับเดี๋ยวมันก็มีเรื่องอื่นเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็มีปัญหาไว้แก้ใช่ครับเป็นเกมของชีวิตมีดราม่านะมีแต่ว่าดราม่าเลยสิ่งที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำคือพาคุณย่าไปเที่ยวครับแต่คุณย่าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าหมอไม่ให้ขึ้นเครื่องแล้วครับก็ถ้าใครมีโอกาสมีเวลาอยู่ก็อยากให้ได้ใช้เวลากับครอบครัวด้วยจริงครับจริงที่สุดคือแบบมันมีครั้งหนึ่งภูมิอ่ะแต่ว่าไปทำงานแล้วก็เคยออกไปแบบว่าใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเหมือนกันแล้วก็ภูมิกลับบ้านมาอย่างเงี้ยแล้วก็ภูมิเห็นแม่นั่งอยู่คนเดียวแล้วก็พ่อไปทำงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบทำไมเราถึงปล่อยให้แบบแม่เราแบบว่าอยู่คนเดียวแบบนี้คือด้วยความที่ว่าพ่อแม่เราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาไม่ได้มาเจอสังคมเหมือนกับเราอ่ะเขาอยู่ในที่ของเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิสัมผัสได้ถึงความเหงาความแบบความเวิ้งว้างความอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งถ้าเกิดแล้วเราไม่สามารถแบบอย่างคุณย่าครับว่าไม่สามารถขึ้นเครื่องหรือว่าไม่สามารถที่จะแบบว่าไปไหนมาไหนได้ตามต้องการหรือว่าวันหนึ่งที่เขาไม่รับรู้แล้วหรือว่าเขาอายุเยอะเกินที่จะรับสิ่งนั้นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบอะไรอย่างเงี้ยครับสำคัญนะครับเราก็เสียใจอยู่แล้วก็ต้องเสียใจมากอยู่แล้วครับวันที่เราทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มีจังหวะที่เรารู้สึกว่าพอเรามองย้อนกลับไปแล้วแบบน่าจะได้ใช้เวลาเขาอีกสักนิดนึงว่าอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนแหละจริงๆผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนเราอ่านเราเจอเรื่องเหล่านี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำก็ได้พรุ่งนี้ทำสุดท้ายพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงใช่ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรชดเชยสิ่งนี้ได้ก็ใช่ก็แค่นั้นไม่มีอะไรชดเชยสิ่งนี้ได้แล้วก็สิ่งที่ทำได้ก็ทำให้ดีที่สุดทำให้มากขึ้นทำให้ดีที่สุดรักแม่รักแม่รักครอบครัวกลัวที่สุดคือครอบครัวคนที่เลี้ยงดูเรามาตลอดมันก็ใกล้ขึ้นทุกวันนะเขาก็แก่ลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันคือโฟกัสอะเก็ตป่ะหมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันแบบเราแค่ต้องตอนนี้เป็นเวลาที่เรารู้สึกว่าต้องทำมันให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่ทันแล้วผมต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะหมายถึงว่าเอาพูดจริงๆคุณพ่อคุณแม่ผมก็ค่อนข้างจะอินเทรนด์ในระดับหนึ่งอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็แล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำอยากเรียนอะไรก็เรียนอยากจะดูแลตัวเองให้ได้ก็พอก็ขอบคุณอันนี้ขอบคุณจริงๆเพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้เราได้ใช้อิสระเต็มที่ตั้งแต่เลือกเรียนละผมก็ยังอายุไม่เยอะมากอะไรเงี้ยก็ยังโฟกัสที่ครอบครัวเป็นหลักนี่ครับเพราะว่า
รู้สึกว่าพ่อแม่เราอายุเยอะขึ้นทุกวันแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเขาแปลกไป เช่นแบบความจำหรือบางอย่างที่เขาเคยทำได้เขาก็เริ่ม สุขภาพ ใช่สุขภาพบางอย่างเริ่มทำไม่ได้แล้วอะไรที่เขาอยากทำอะไรที่เขาไม่เคยเห็นก็พยายามจะให้เขาได้เห็น เช่นแบบบางทีผมไปงานอะไรเงี้ยครับมีโอกาสถ้าพาแม่ไปได้ก็อยากพาแม่มาดู สนุกคุณแม่แฮปปี้มากเวลาไปงานเจอคุณแม่ภูมิอย่างเงี้ย ใช่ อยู่กันข้างหลังอย่างเงี้ยแบบแฮปปี้สนุกผมรู้สึกว่าแบบน่ารักมาก ภูมิรู้สึกว่าภูมิยังหลาย ๆ อย่างมันยังไม่พร้อมอะครับคือถ้าเกิดเรามีอะเราภูมิก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วบางทีมันก็ชุ่มชื้นหัวใจดีนะแต่ว่าถ้ามันมีแล้วมันกระทบต่อสิ่งที่แบบว่าทำอยู่ หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันกระทบต่อความรักผมว่ามันจะไปได้วยกันยาก เพราะว่าภูมิอยากให้มันแบบโอเคถ้าเราพร้อมแล้วหรืออะไรเงี้ยภูมิว่ามันคงเป็นสิ่งที่ดีที่มันจะดำเนินไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าความรักมันดีการงานผมว่ามันก็ทำให้แบบว่าโอ้ยสบายใจจังเลยแล้วทำงานก็มีกำลังใจเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันกระทบหมดทุกทิศทางทั้งการดำเนินชีวิตหลาย ๆ อย่างเลยงานก็กระทบแล้วผมไม่อยากให้งานมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าขอให้มันดีแล้วกันแต่ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังโฟกัสเรื่องงานอย่างเต็มที่อยู่ ๆก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ดีใจในส่วนของกระแสตอบรับด้วยก็แบบว่าดีใจคือแค่เห็นแค่ได้มานั่งเทรนนั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตอนทุกวันศุกร์เงี้ยดูเทรนใน X ดูอะไรอย่างเงี้ยดูนั่งดูแบบทุกคนพิมพ์กันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโคตรมีความสุขเลยด่ากันแบบด่าหวิงกันแบบสุดใจอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยโคตรดีใจเลยว่ะที่คนคนที่ได้ดูอะอินกับตัวละครอะไรเงี้ยนี่ก็น่าสงสารสุดใจสุดๆเลย คือต้องพูดอย่างนี้นะครับว่ามันมาจากนิยายเนาะเรามีแบ็กกราวด์ของตัวละครอยู่แล้วเรามีแบบเรื่องราวของตัวละครอยู่แล้วสิ่งที่มาทำคือเรามาใส่ element กับทาง acting coach กับผู้กำกับเนาะพยายามเบลนมันให้มันกลายเป็นหมิงในเวอร์ชั่นที่อยู่ในซีรีส์เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนทำยังไงให้ตัวละครหนึ่งมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่อยู่ในเรื่องราวเรื่องนั้นจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเวิร์กช็อปไปโจก็เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเวิร์กช็อปกันทุกวันเดือน2 เดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยไหนจะแบบไปเวิร์กช็อปสตันท์อีกไหนจะไปอะไรอีกมันแบบเยอะมากแล้วก็เรื่องของการบ้านเนี่ยเวลาเราทำการบ้านบทอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำละเอียดมากก็ละเอียดทุกเรื่องนะแต่หมายถึงว่าก็ทำละเอียดมากอันนี้ก็ทำละเอียดมากจริงๆแล้วก็กว่าจะพอเปิดกล้องแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกอะหมายถึงว่าพอเปิดกล้องปุ๊บมันโฟล์เลยมันจบก็อย่างที่บอกครับก็โชคดีที่แบบว่าได้ทำการเวิร์กช็อปเยอะมากได้ทำความเข้าใจตัวละครจริง ๆ พื้นฐานความคิดจุดประสงค์หลักหรืออะไรแบบนี้ครับพอมันเข้าใจผมรู้สึกว่าถ้าอะไรที่เราเข้าใจมันจะเล่นได้แบบไม่ต้องแบบพยายามจะเป็นถ้าพยายามมันคือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องพยายามคือไม่ใช่มันไม่ถูกต้องใช่ครับแต่ว่าโชคดีที่เหมือนกับว่าเจอไวเพราะว่าหนึ่งคือโจใช้ความรักเป็นตัวเดินนะครับพอว่าเรารู้ว่าโอเคโจมันทำเพราะว่าแบบใช้คำว่ารักอย่างเดียวคือมันชอบหมิงนะครับก็จะรู้แล้วว่าโอเคแบบว่าหมิงเป็นจุดประสงค์หลักไม่ว่าอะไรก็จะลองหมิงเสมอหมิงอยากได้อะไรก็จะเห็นว่าโจก็จะตามใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่วงเวลาที่ตัดมันก็ตัดแต่ก็ยังรักอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับภูมิมันก็มีทั้งยากมันมีทั้งยากทั้งคิวบูทั้งซีนอารมณ์เพราะว่ามันยากหลายแบบแล้วก็ยากแบบเยอะครับเพราะว่าตัวมันดราม่าซะเยอะมากๆเลยครับมันมีอะไรให้คิดในหัวเยอะมันไม่ได้แบบว่าแค่แบบด้านเดียวแล้วเจอกันนะครับคือมันเอาด้านเดียวเข้าหากันแต่มันมีข้างในอีกเยอะมากเลยไหนจะแบบว่าเจอหมิงที่เป็นคนรักเก่าแล้วเจอหมิงในร่างของเราเป็นใครก็ไม่รู้สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันยากจริงคือมันแบบแต่ว่าหมายถึงว่าซีรีส์เรื่องนี้สิ่งที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆคือทุกตัวละครมีความเป็นมนุษย์มากๆแบบมากๆจริงมันแบบมนุษย์ทุกคนก็มีความรู้สึกเราเนี่ยเก็ตปะโกรธหวงโลภหลงโคตรเบสิกความรู้สึกคนเบสิกจิตใจคนจริงๆอะไรเงี้ยที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านเรื่องนี้มันได้เห็นแบบมิติที่มันแบบทั้งไม่ได้สวยงามและสวยงามของมนุษย์หนึ่งคนผมรู้สึกว่าไอเดียแหละคือสิ่งที่ยากเพราะว่าถ้าเราไม่เป็นตัวละครถ้าเราบอกว่าต้องไปเล่นเป็นหมิงอย่างเงี้ยต้องเล่นให้ได้เป็นหมิงอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่มนุษย์มันจะกลายเป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวละครสิ่งนี้จะถูกถ่ายทอดออกมาได้ถึงจะถูกถ่ายทอดออกมาได้ NC เรื่องนี้ก็
เอาจริงๆนะคิด ฉ่ำเหมือนกัน ก็ฉ่ำจริงก็ฉ่ำเหมือนตอนที่สัมภาษณ์วันนั้นนะ แล้วก็ แต่มันมีความหมายอ่ะ ทุกอันมีความหมาย แล้วที่สิ่งที่อยากจะพูดเลยจริง ๆ ว่าเป็นทุกฉาก NC อ่ะตอนเล่นไม่เคยเอะเลย ใช่ครับ ไม่เคยมีคำถามเลย เพราะว่ารู้หมดเลยว่า เพราะอะไรถึงมีทำไมถึงตัวละครมันโดน drive มายังไงจนถึงแบบกลายเป็นอย่างเงี้ย ใช่ ปะ ครับ ใช่รู้สึกว่า NC มันไม่ได้ดูแล้วแบบอู้หวือหวาแต่ว่ามันดูแล้วมันมีแบบว่าความหมายมันมีความคิดยังมีปูมหลังว่าแบบว่าโอ้ยทั้งแบบอย่าง NC ล่าสุดอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งแบบอ่ะถ้าโจจามเมื่อไหร่ก็หมิงรู้ทันทีหรืออะไรเงี้ยครับมันมีจุดลุ้นตรงนั้นว่าแบบว่ามันไม่ใช่แค่แบบ NC แล้วแบบเป็นแค่ภาพของคนสองคนมีอะไรกัน มันมีแบบแบ็กกราวด์ข้างหลังซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้มันคือเสน่ห์ จริง ใช่ครับมันคือเสน่ห์ของแบบตรงเนี้ยครับ แล้วมันทำให้ตอนเล่นอ่ะหัวโล่งสุดๆเลยมันแบบ ใช่ มันแบบ ใช่ มันไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีคำถามอะ อืม กับการที่เราลองเล่น ใช่ มันไม่ได้แบบ เอ๊ะทำไมถึงต้องมาแบบมีอะไรกันตรงนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมีเลย ใช่ แล้วก็พอตัวละครมันแข็งแรงมากๆอะตอนที่เล่นมันแบบ มันก็ปล่อยได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบผมรู้สึกว่าเราสองคนก็เชื่อใจกันมากๆอยู่แล้ว มันแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบ ใช่ครับ มันแค่โฟล์อะมันแค่โฟล์จริงๆ ผมว่าเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ตั้งแต่แสดงมาก็ได้รู้สึกเหมือนกันนะ ดีใจที่ได้เจอกันเนี่ย เขินตอนเล่นเสร็จเขิน เออ ตอนดูไม่ เขินตอนดูว่าดู ตอน ม เดิน อ ออกจา อะ กซีน แต่ถ้า 3-2-1อะ ใช่ ไม่เคยเขินเลย เรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเขินอะ มันคือ เราจะเป็นคนขอคัดเองด้วยซ้ำอะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละคร มันคือเราแล้วแหละถ้าเราเขินเนี่ยใช่ครับ แต่ก็ไม่เคยขอคัดนะ ต้องยกเครดิตให้กับทาง ทีมเบื้องหลังทุกคน ใช่ครับ อันนี้พูดจริงๆคือ พูดจริง แสงที่เห็นการจัดวางการแบบการถ่ายภาพที่กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันถูกคิดมาแล้ว ๆโอ้โหสุด พวกเราในฐานะนักแสดงเนาะเรามีหน้าที่ในการที่เข้าไปเล่นให้ดีที่สุด ใช่ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทุกส่วนทุกสิ่งอย่างมันคือเอลเมนที่เกิดขึ้นจากทีมงานทุกคน ใช่ ว่าอันนี้พูดจริงๆว่าข้อนี้ต้องขอยกเครดิตให้ทีมงานทุกคนจริงๆครั ย บ กให้หมด สุดยอดจริงๆครับครับก็รับชมได้ทาง iQIYI นะครับแล้วก็ www.iq.com